สวัสดีครับจากคลิปที่แล้วที่เราพาไปเที่ยวฮ่องกงคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูในมุมมืดของฮ่องกงบ้างว่ามีอะไรและแน่นอนว่านักท่องเที่ยวทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่รู้ไปดูกันครับว่าด้านมืดฮ่องกงมีอะไรกันบ้างคลิปนี้สนับสนุนโดยโรงแรมอ้ายปายโรงแรมหรูกลางอำเภอปายติดกับถนนคนเดินใกล้ร้านสะดวกซื้อสามารถซื้ออาหารได้ตลอด 24 ชั่วโมงสงบเรียบหรูดูดีเหมาะแก่การพักผ่อนพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันห้องใหญ่สะอาดกว้างขวางมีอ่างให้แช่มีทั้งห้องริมสระน้ำที่สามารถเปิดประตูและเล่นน้ำได้เลยและห้องด้านบนชิลๆดูวิวเขาถ้าใครไปเที่ยวอำเภอปายกำลังหาที่พักอยู่อย่าลืมครับอ้ายปายโฮเทลบริการระดับ 5 ดาวประทับใจแน่นอนเขตปกครองพิเศษของฮ่องกงเรียกได้ว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกเลยก็ว่าได้และมีการจัดอันดับว่าคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยประชากรมีรายได้ต่อหัวสูงเป็นเมืองเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่างเช่นแหล่งช้อปปิ้งที่มีคนนิยมมากมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามชีวิตมีความหรูหราและทันสมัยเป็นเมืองที่มีตึกลับฟ้าจำนวนมากแต่แน่นอนครับว่าไม่มีที่ไหนดีไปซะทุกอย่างทุกประเทศก็จะมีด้านมืดที่เป็นเส้นขนานอยู่เสมอคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆดำดิ่งสู่มุมมืดของฮ่องกงที่หลายๆคนมองว่ามันคือสวรรค์เรื่องแรกที่อยากบอกคือฮ่องกงเป็นประเทศที่มีผู้หญิงขายบริการเป็นจำนวนมากผมไม่แน่ใจว่าการค้าบริการทางเพศของฮ่องกงเนี่ยถูกกฎหมายหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เม้นบอกให้รู้หน่อยนะครับผมขอใช้คำว่าซ่องนะครับจะได้เรียกง่ายๆพูดสั้นๆซึ่งจุดที่มีการค้าบริการทางเพศมากที่สุดจะอยู่ฝั่งเกาลูนครับไม่ว่าจะเป็นย่านวานไชซิมจาจุยมองเกาะและในบริเวณนี้และเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นซ่องของฮ่องกงผมมีวิธีการสังเกตได้ไม่ยากอย่างแรกที่สังเกตง่ายที่สุดก็คือการยืนขายอยู่ข้างถนนเลยบางคนยืนคนเดียวแต่ส่วนใหญ่จะยืนกัน 2-3 คนแต่จะไม่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับต้องยอมรับเลยครับเพราะว่าบางคนแอบมาทำงานผิดกฎหมายในเรื่องนี้ด้วยคนไทยในจำนวนไม่น้อยครับไปขายบริการทางเพศในต่างประเทศรวมถึงฮ่องกงด้วยซึ่งประมาณเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วที่ผมเคยถามราคาจะอยู่ที่ประมาณ100 เหรียญครึ่งชั่วโมงครับ100 เหรียญฮ่องกงนี้ก็ประมาณ400 กว่าบาทเองนะอันนี้คือราคาผู้หญิงไทยตอนนั้นนะซึ่งจะถือว่าถูกมากๆถ้าเทียบกับคนฮ่องกงหรือเทียบกับจีนแผ่นดินใหญ่ที่เข้ามาขายและที่สำคัญรายละเอียดงานค่อนข้างโหดร้ายครับเพราะว่าผมอยู่ในกลุ่มหางานต่างประเทศผมก็เคยเห็นบอร์ดงานประเภทนี้บ้างพูดง่ายๆคือต้องทำรอบจำนวนมากๆเลยแหละอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมเคยทำงานที่มาเลสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นคือทุกที่มีขายหมดเลยครับคนไทยไปเยอะด้วยที่ผมบอกว่าเกาหลีก็เยอะแต่ผมยังไม่เคยไปประเทศนี้นะทั้งไปเที่ยวและไปทำงานจริงๆแล้วอยากฟังข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถไปหาใน YouTube ได้ครับเพราะว่ามีผู้หญิงขายบริการทางเพศเคยมาพูดเรื่องนี้เป็นคนไทยนี่แหละครับแต่ผมจำชื่อช่องไม่ได้ว่าช่องอะไรถ้าเพื่อนๆจำได้ก็เม้นบอกข้างล่างหน่อยนะครับมาต่อกันที่วิธีที่2ที่สังเกตได้ง่ายๆนั่นก็คือป้ายกับไฟสีชมพูตามซอกตึกเล็กๆครับข้างหน้าข้างบนสังเกตข้างบนครับจะเป็นป้ายไฟหรือว่าเป็นไฟสีชมพูเป็นแสงสีชมพูตรงนั้นเราสามารถขึ้นไปดูได้เลยบางตึกที่ขึ้นไปก็จะทางเปลี่ยวๆเก่าๆบางที่ก็จะมีแผ่นใบปลิวเป็นเว็บที่เราสามารถเข้าไปดูก่อนที่จะขึ้นไปดูของจริงได้ถ้าขึ้นไปแล้วอย่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเด็ดขาดนะครับเพราะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านจะได้ไม่โดนเท้าที่หน้าหรือว่าสปาร์ต้าฟาดลงที่หลังเพราะตามสถานที่พวกนี้มีความปลอดภัยไม่ใช่มีความปลอดภัยสิมีการดูแลที่เข้มงวดมากๆมีกล้องวงจรปิดแทบจะทุกมุมของตึกและพอขึ้นไปแล้วข้างบนเนี่ยยิ่งแทบจะทุกหน้าห้องจะมีกล้องวงจรปิดอยู่เพราะว่าจะมีกลุ่มคนที่ดูแลทั้งผู้ค้าและผู้ขายและส่วนใหญ่ก็มาทำกันแบบผิดกฎหมายด้วยหมายถึงว่าผู้หญิงนะครับหลักๆเลยของที่นี่ผู้หญิงจะมาจากจีนแผ่นดินใหญ่บางคนยังพูดภาษากวางตุ้งที่เป็นภาษาท้องถิ่นของฮ่องกงไม่ได้เลยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าฮ่องกงไม่ใช้ภาษาจีนกลางและพอขึ้นไปแล้วหน้าห้องไฟจะเป็นสีชมพูเกือบทั้งแถบเลยนะบางตึกนี่คือทั้งตึกเลยสำหรับขายบริการทางเพศโดยเฉพาะสามารถขึ้นไปดูได้หลายชั้นครับและวิธีการเช็คของก็ง่ายมากแม้ใช้คำว่าเช็คของด้วย เพียงแค่คุณกดกิ่งด้านหน้าหรือว่าเคาะประตูสาวๆจะพร้อมออกมาเผยโฉมให้เราได้ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดวาดวิวที่เราเห็นสวดทรงองค์เอวของนางๆมันทำให้ใจสั่นและเต้นแรงมากเลยนะ ส่วนค่าตั๋วของน้องๆถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ตั้งแต่ประมาณ 1,000 ขึ้นไปนะเมื่อ8 ปีที่แล้ว 1,300-1,400 ยังมีเลยนะแต่คิดว่าเดี๋ยวนี้น้องๆน่าจะขึ้นค่าตั๋วกันหมดแล้วเพราะเขาก็โตไปตามเงินเฟ้อเนี่ยแหละครับจริงๆแล้วนอกจากคนจีนแผ่นดินใหญ่คนไทยก็ยังมีคนรัสเซียด้วยรวมถึงก็จะมีคนต่างประเทศปนๆมาเล็กน้อยวิธีการใช้บริการก็ไม่ยากครับแค่ตกลงราคาแล้วก็เข้าห้องนั้นเลยจากที่เคยสอบถามตรงนี้เป็นทั้งห้องที่ทำงานและเป็นห้องที่อยู่ของเขาคือผมก็ฟังเขามาผมไม่ได้ใช้บริการหรอกผมก็แค่ฟังเขามาแบบละเอียดยิบเท่านั้นเองแล้วก็เซิร์ชใน Google ดูนิดหน่อยรายได้ก็จะถูกหักค่าหัวและค่ารอบตามที่ตกลงกับเอเจนต์ไว้อย่าว่าแต่ฮ่องกงเลยครับประเทศไทยของเราก็เยอะเอาเป็นว่าไทยยังไม่พูดดีกว่าวิจารณ์เยอะอะไรไม่ได้และในเว็บไซต์ของที่นี่หมายถึงว่าคนที่ทำงานอย่างนี้นะ
ก็ค่อนข้างที่จะตรงปกเมื่อได้เห็นกับตัวจริงผมคิดว่าประมาณสัก 90% ได้แหละแต่ผมขออนุญาตไม่บอกเว็บไซต์นะครับว่ามีเว็บอะไรบ้างเพื่อนๆก็ลองเสิร์ชหาเอาเองแต่ถ้าเป็นฟิลแบบอารมณ์รัชดาอาบอบนวดอะไรพวกนี้จะไม่มีนะครับในฮ่องกง 2. เรื่องยาเสพติดและบ่อนการพนันเป็นจำนวนมากถึงแม้ว่ารัฐบาลฮ่องกงจะได้ออกกฎหมายหนักและโทษสูงมากแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เกรงกลัวกับกฎหมายตรงนี้เลยและรูปแบบของบ่อนการพนันก็จะคล้ายๆกับซ่องนั่นแหละครับอยู่ในตึกที่ลับตาและที่สำคัญก็อยู่ฝั่งเกาลูนด้วยเช่นกันบางคนก็จะเรียกว่าร้านเกมเพราะว่ามีเกมหลายอย่างให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสล็อตตกปลาหรืออะไรต่างๆแต่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่เขาจะเล่นแบบจริงจังจะข้ามไปมาเก๊าครับนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปแป๊บเดียวและบ่อนบางที่ก็มียาให้เติมด้วยเรียกได้ว่าตรงนี้เป็นจุดดาร์กไซด์ของฮ่องกงจริงๆเลยก็ว่าได้รวมทั้งยาเสพติดในที่ต่างๆเนี่ยหาได้ง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ต่างๆถามคนฮ่องกงส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวกลางคืนเนี่ยก็แทบจะรู้หมดเลยว่าเอามาจากไหนสั่งได้ยังไงและวิธีการก็ง่ายๆครับแค่โทรเขาก็มาส่งและบาร์ใต้ดินส่วนใหญ่ครับจะมีห้อง VIP ที่ซอยเป็นย่อยๆข้างในก็จะมีทีวีคาราโอเกะโซฟาโต๊ะก็มีเหมือนอารมณ์แบบเล้าในไทยเนี่ยครับที่มีห้อง VIP เอาไว้สำหรับร้องคาราโอเกะหรือว่าไม่ให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายและคนฮ่องกงจำนวนไม่น้อยเลยครับที่เปิดห้อง VIP สำหรับเล่นยาโดยเฉพาะต้องบอกเลยครับว่าช่วงสมัยวัยเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยครับผมก็เคยอยู่ในโลกประมาณนั้นมาสักพักหนึ่งเหมือนกันต้องยอมรับแหละครับว่ามันไม่ดีแต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงวัยรุ่นที่คึกขนองแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มาสามารถบอกเล่าให้พวกคุณฟังได้ในตอนนี้แต่โชคยังดีครับที่ผมเรียนรู้และกลับตัวทันไม่งั้นคงไปไกลกว่านี้อีกมีซ่องบ่อนการพนันยาเสพติดและคุณคิดว่าจะมีอะไรต่อไปแน่นอนครับนั่นก็คือมาเฟียหรือนักเลงสำหรับไอ้3ธุรกิจที่ผ่านมาที่พูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดช่องว่างและจะมีที่ให้พวกนี้แหละครับกูอาใจในการดูแลจริงๆแล้วรัฐบาลฮ่องกงได้ปราบปรามอย่างหนักในเรื่องพวกนี้มาเฟียในฮ่องกงก็เหมือนจะน้อยลงแต่ไปตัวที่อื่นก็มีอย่างเช่นแก๊ง 14K ที่มีเครือข่ายไปทั่วโลกทำให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่บ่อยครั้งทั้งแค่ชกต่อยตบตีหรือว่าลักพาตัวทำร้ายร่างกายจนถึงคดีสะเทือนขวัญถึงแม้ว่าจะน้อยลงครับแต่ก็มีอยู่เยอะพอสมควรโดยหลักๆมักจะใช้ไม้และมีดเป็นหลักแต่ก็เคยมีมุมดีๆเช่นกันครับที่หัวหน้าแก๊งมาเฟียใหญ่เลิกเป็นมาเฟียหันหน้าให้กับศาสนาแล้วก็ช่วยคนเป็นจำนวนมากที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เก่าแล้ว10 กว่าปี20 กว่าปีที่แล้วแหละเคยมีคนทำครับสามารถเซิร์ชใน YouTube ได้เลยประวัติอะไรพวกเนี้ย C ที่อยู่คับแคบและราคาสูงถึงแม้ว่ารายได้ของคนฮ่องกงจะสูงแต่ค่าของชีพก็สูงตามมาเช่นกันเดือนนึงเนี่ยต้องมีรายได้เฉลี่ย 8,000 ถึง 10,000 เหรียญฮ่องกงก็ประมาณ 3 ถึง 40,000 บาทไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าอาหารค่าเสื้อผ้าต่างๆนะครับรวมกันแล้วมันแพงกว่าไทยประมาณ4 เท่าเลยนะเมื่อ8 ปีที่แล้วที่ช่วงที่ผมไปทำงานนะครับค่าข้าวมื้อนึงก็ประมาณสัก80 กว่าบาทอันนี้คือถูกสุดนะเป็นข้าวหน้าไก่อารมณ์ก็เหมือนข้าวมันไก่ของเราเนี่ยแหละครับแล้วก็น้ำอีกแก้วนึงประมาณสัก26 เหรียญ27 เหรียญประมาณนี้เฉลี่ยแล้วมื้อนึงผมใช้ประมาณ120 กว่าบาทขึ้นไปนี่คือการใช้จ่ายแบบประหยัดสุดๆแล้วนะแต่ถ้าในปัจจุบันเนี่ยครับ160 ถึง 200 บาทต่อมื้อถ้าเทียบเป็นเงินไทยนี่คือราคา local food เลยวนกลับมาที่เรื่องของที่พักครับต่อให้รัฐมีสวัสดิการก็จริงแต่การจองเนี่ยใช้เวลา 3-4 ปีเลยและมีเงื่อนไขต่างๆมากมายเช่นเงินเดือนไม่ถึง 10,000 ฮ่องกงต่อเดือนส่งผลให้ผู้มีรายได้น้อยที่ต้องเช่าห้องเช่าที่เรียกว่าห้องโลงศพบางที่เป็นแค่เตียง2 ชั้นแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวแค่อยู่ในเตียงนั่นแหละแชร์พื้นที่ส่วนกลางและต้องใช้ห้องน้ำรวมด้วยและในบางที่ก็ซอยเป็นห้องเล็กๆมีพื้นที่ประมาณเตียง 3.5 ฟุตแค่นั้นแล้วก็มีพื้นที่เล็กๆที่เอาไว้นั่งกินข้าวได้ห้องน้ำก็ต้องใช้ร่วมกันด้วยนี่แหละครับด้วยความที่โครงการรัฐจะต้องจอง 3-4 ปีทำให้เกิดช่องว่างแล้วก็เป็นที่มาที่เกิดธุรกิจพวกนี้รัฐบาลพยายามแก้ไขแต่ก็มีคนอีกจำนวนมากที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือต้องย้ายออกมาอยู่นอกบ้านเป็นโฮมเลสและห้องสำหรับคนวัยทำงานที่มีทุนทรัพย์พอสมควรแต่ก็ไม่ได้มีมากจะเป็นห้องแค่ประมาณนี้ครับมีพื้นที่ไม่เยอะถ้าเทียบกับอพาร์ตเมนต์ในไทยที่เป็นห้องสตูดิโอเนี่ยห้องสตูดิโอไทยใหญ่กว่าด้วยนะและห้องประมาณนี้ 15,000 บาทขึ้นไปครับต่อเดือนถือว่าราคาสูงมากๆเลยแหละงั้นผมขอแชร์ประสบการณ์ตอนที่ไปทำงานที่ฮ่องกงให้ฟังหน่อยละกันว่าบ้านเป็นยังไงที่ผมอยู่ชั้น6ไม่มีลิฟต์ครับต้องเดินขึ้นเดินลงในห้องจะมีห้องนอนอยู่3ห้องห้องโถง1ห้องและห้องครัวกับห้องน้ำอย่างละ1จำนวนผู้คนที่ต้องอยู่อาศัยด้วยกันประมาณ 20-30 คนเดินคือเราเดินพร้อมกันไม่ได้ครับต้องเบียดกัน
หรือแอบตามซอกเตียงให้เพื่อนเดินไปก่อนโดยข้างนอกที่เป็นห้องโถงจะมีเตียง2ชั้นทั้งหมดอยู่4เตียงภายในแต่ละห้องจะมีเตียง2ชั้นอีก3เตียงซึ่งเวลาอาบน้ำสำหรับคนจำนวนนี้เราจะต้องแย่งกันอาบน้ำครับถ้าใครตื่นก่อนก็ได้อาบก่อนที่สำคัญในเวลาทำงานเนี่ยเราจะตื่นพร้อมกันเราจะต้องเผื่อเวลา 1-2 ชั่วโมงในการอาบน้ำแต่โดยปกติแล้วผมจะอาบเป็นคนแรกๆเพราะว่าผมจะรีบออกมาถ่ายรูปเที่ยวของผมมาดูในรูปแบบของคนที่มีกลางๆจนถึงจะมีมากนะในบ้านลักษณะจะคล้ายๆกับที่ผมอยู่แต่จะใหญ่กว่าและดูดีกว่าอยู่ในย่านใจกลางเมืองธุรกิจหรือว่าอยู่บนภูเขาที่มีที่ดินค่อนข้างสูงราคาสูงนะคนถ้าจะมีบ้านหรือว่ามีห้องประมาณนี้ถ้าจะซื้อเองจะต้องมีเงินเดือนอย่างน้อยนะประมาณ 100,000 ขึ้นไปอันนี้คือเทียบราคาเป็นเงินบาทนะถ้าสำหรับคอนโดแบบประมาณไทยเนี่ยในไทยขายคอนโดอยู่ที่ห้องละ 2-3 ล้านนะในกรุงเทพถ้าเผื่อเป็นฮ่องกงห้องนี้จะดีดราคาไปเกิน10 ล้านบาทแน่นอนและยิ่งไม่ต้องพูดถึงถ้าคนที่มีบ้านเป็นหลังเดี่ยวที่เป็นของตัวเองอันนั้นคือรวยมากๆสิ่งที่อยากบอกคือการทำงานในต่างประเทศไม่ได้จะสบายและดูดีอย่างที่พวกคุณเห็นเสมอไปต่อให้มันได้รายได้เยอะก็ตามพวกเราต้องแลกด้วยความอดทนอดกั้นและหลายๆอย่างต้องโดนกดดันทั้งความดูถูกการเหยียดเชื้อชาติสภาพแวดล้อมในการทำงานและความกดดันจากการทำงานทุกอย่างเลยครับและที่เคยไปมา4ประเทศนี้ที่ไปอยู่สักพักหนึ่งมีฮ่องกงมาเลสิงคโปร์ญี่ปุ่นฮ่องกงเป็นประเทศที่ห้องพักแย่ที่สุดที่พักที่แย่ที่สุดสิงคโปร์และมาเลพอๆกันแต่ที่ญี่ปุ่นจะดูสะอาดและเรียบร้อยมากที่สุดแล้วล่ะเรื่องค่าครองชีพสูงอย่างที่ผมเคยบอกว่าฮ่องกงเป็นเกาะเล็กๆทำให้ที่ดินราคาสูงมากและยิ่งใจกลางธุรกิจนะครับจุดที่เป็นจุดธุรกิจตรงนี้จะยิ่งแพงมากๆเลยก็เหมือนกรุงเทพละครับที่คนต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในกรุงเทพเพราะว่ามีทางเลือกและโอกาสมากกว่าฮ่องกงก็เช่นเดียวกันครับฮ่องกงเคยมีช่องว่างรายได้อันดับ1ของเอเชียนะหมายถึงว่าคนที่รวยกับคนที่จนเนี่ยมีช่องว่างตรงนี้เยอะมากคนมากกว่าจำนวนครึ่งหนึ่งของประเทศไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีและก็มีเอกชนผูกขาดเรื่องธุรกิจคล้ายๆประเทศไหนนะและนี่เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดธุรกิจมืดต่างๆมากมายและฮ่องกงยังเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆครับอัตราการเกิดต่ำทำให้ฮ่องกงก็ใกล้ๆจะเกิดกับวิกฤตขาดคนแรงงานแล้วนะหมายถึงวัยแรงงานวัยทำงานอารมณ์จะคล้ายๆกับคนญี่ปุ่นครับที่เด็กยุคใหม่จะไม่ค่อยอยากจะมีลูกเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการครองชีพครับและเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่6ไม่มีความมั่นคงในการปกครองฮ่องกงเป็นเขตปกครองพิเศษครับอยู่ใกล้ๆกับชายแดนของเซินเจิ้นซึ่งก็อยู่ภายใต้กับอำนาจของประเทศจีนทำให้เกิดการไม่มั่นคงตรงนี้ได้ถึงแม้ผู้คนจะได้เรียกร้องให้แยกตัวออกจากจีนหลายๆครั้งมีการประท้วงต่างๆมากมายแต่ก็ยังไม่เกิดผลสำเร็จครับและนอกจากนี้ครับคนฮ่องกงส่วนใหญ่ไม่ชอบคนจีนและอย่าเผื่อไปเรียกคนฮ่องกงว่าเป็นคนจีนนะครับโดยเรื่องความสะอาดความมีมารยาทแล้วก็หลายๆอย่างด้วยครับที่คนฮ่องกงไม่ชอบคนจีนและคนจีนยังชอบเข้ามากว้านซื้อสินค้าในฮ่องกงด้วยในหลายๆเรื่องครับก็เลยทำให้คนฮ่องกงไม่ชอบคนจีนเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้บ้างแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะจริงๆผมก็อยากจะพูดการไปทำงานต่างประเทศทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายแต่มันมีผลกระทบกับคนจำนวนมากผมยังไม่อยากพูดเรื่องนี้ดีกว่าเนาะเรื่องไหนที่เล่าได้เราก็จะเล่าครับเรื่องไหนที่ไม่สมควรเล่าเราก็จะไม่เล่าละกันเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยครับแล้วก็ถ้าเผื่อใครชอบมากๆอยากให้ค่าน้ำค่าไฟเราก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยและเลือกค่าขนมที่ท่านอยากให้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะมาพูดเรื่องมอไซค์การท่องเที่ยวหรือว่าเล่าประวัติอะไรให้ฟังนะครับเจอกันใหม่ครับบาย